สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งพบกับผมเช่นเคย S9L คลิปวิดีโอนี้จะเป็นเนื้อหาส่วน expansion ของ Heart of Gold ของเกม Guild Wars 2การเดินทางอดีต The Pack Commander Part ที่3ใจกลางของความยุ่งเหยิงเนื้อหาจะมีการเปิดเผยเนื้อเรื่องในส่วนถัดๆไปจำนวนมากดังนั้นผมจะสรุปให้เข้าใจได้ง่ายเพื่อเข้าใจในเนื้อเรื่องถัดๆไปได้ง่ายขึ้นนะครับอาจจะไม่ได้พูดครบทุกเหตุการณ์แต่ถ้าไหนคือเหตุการณ์ที่จะนำไปสู่ผลกระทบใหญ่จะทำเป็นการเล่าย้อนความแทนเพื่อที่จะทำให้เข้าใจเหตุผลของเหตุการณ์นั้นๆแทนนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปสามารถรับชมได้เลยครับเนื้อหาดังต่อไปนี้มีสปอยใครต้องการเล่นเองเข้าใจด้วยตัวเองลุ้นด้วยตัวเองสามารถปิดวิดีโอนี้แล้วไปเล่นด้วยตัวเองก่อนค่อยกลับมาย้อนดูที่หลังได้นะครับถ้าคุณไม่อยากพลาดเนื้อหาในตอนต่อๆไปอย่าลืมกดติดตามช่อง Subscribe ไว้ให้ด้วยถ้าชอบวิดีโอก็กดไลค์ให้ด้วยถ้าไม่ชอบวิดีโอก็กด Dislike พร้อมเสนอความเห็นในการนำไปปรับปรุงครั้งต่อไปนะครับหลังจากการทราบข่าวของความพ่ายแพ้ต่อมหามังกรมอร์โดมอฟตัวของแพ็กคอมมานเดอร์พร้อมพรรคพวกได้เข้าไปในป่าลึกของมากุมาจังเกิลพวกเขาเห็นเศษซากของเหล่าเรือเหาะลอยฟ้าจำนวนมากของเดอะแพ็กและเหล่าสมุนมอร์เดมเต็มไปหมดเผ่าวันมหึมาที่ยึดเรือคากาอากาศเอาไว้เป็นดังอนุสาวรีย์ส่งเป็นสารแก่ผู้บุรุษทั้งหลายว่าการระดมโจมตีกลางเวหาใช้กับมหามังกรตัวนี้ไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวแพ็กคอมมานเดอร์จึงได้เริ่มต้นออกตามหาผู้รอดชีวิตทั้งหลายที่ปัจจุบันเกิดความระแวงในหมู่เหล่าซิลเวอรี่กันเองที่เป็นเสมือนสมุนทัพสำรองที่พร้อมแปรพักทุกเมื่อรวมไปถึงระดับหัวหน้าหน่วยของเดอะแพ็กอย่างแบรนเทียรองหัวหน้าของพอมอสเตอร์จากเดอะวิชิลซึ่งนี่แหละคือซีนที่ตัวเราจะได้ใช้อำนาจในตำแหน่งคอมมานเดอร์สักทีแต่การที่เรามองเห็นว่าตัวของซิลเวอรี่ไม่ใช่ทุกคนที่จะโดนผลกระทบและทรยศแต่บางกลุ่มก็สามารถก้าวข้ามผลกระทบของมหามังกรและยืนหยัดด้วยตัวเองได้ด้วยตัวเราจึงใช้กึ่นตัดสินใจเชื่อใจพวกเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างคานาชนักรบซิลเวอรี่รับจ้างที่ได้รับมอบหมายมาจากตัวของเข้าเทสานิสที่มาจากกลุ่ม The Shining Blade ผู้ปกปักรักษาราชวงศ์ไคค่าการปิดคำพูดจากกลุ่มนี้ค่อนข้างรุนแรงถึงชีวิตเลยแหละดังนั้นคานาชเขาจะต้องฟังคำสั่งของผู้หญิงคนหนึ่งมากกว่าจะไปฟังพ่อของตัวเองผมบอกไว้ก่อนนะคานาเขาไม่ใช่พ่อบ้านใจกล้าแต่อย่างใดนั่นเลยเป็นการตัดสินใจว่าให้ทุกหน่วยฟังคำสั่งของรารันเทียและให้ความช่วยเหลือกับคานาต่อไปอย่างไม่มีข้อโต้แย้งใดๆจากคำสั่งของเราเองนอกจากนี้เรายังมีสหายชาที่เคยหายหัวไปก่อนหน้านี้กลับมาพร้อมกับการโปรโมทโปรเฟชชั่นใหม่อย่างลิดล็อกผู้ใช้พลังจากเดอะมิสในฐานะเดอะเลเวนนั้นที่ก่อนหน้าเขาเคยใช้ดาบของตัวเองชำระล้างคำสาปของพวกผีแอสคาลอนแต่ทำไม่สำเร็จและโดนดูดเข้าไปในเดอะมิสซึ่งพวกเราจะเก็บกู้และช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากการจับกุมเป็นนักโทษและคนอื่นๆที่กระจัดกระจายไปตามในมากุมาจังเกิลให้มารวมตัวได้ในที่สุดด้วยความช่วยเหลือจากชนเผ่าพื้นเมืองแถวๆนั้นด้วยเช่นกันแน่นอนว่ากองกำลังเดอะแพ็กที่แตกพ่ายไปแล้วถ้าไม่รวบรวมกองกำลังที่ใหญ่พอที่จะต่อกรมหามังกรอีกน่าจะรับมือมันได้ยากพอตัวเลยแหละจนกระทั่งของสายข่าวเดอะแพ็กเนี่ยได้หากลุ่มของพวก Destiny Age ที่โดนจับตัวไปก่อนหน้านี้เจอจึงได้ลำเลียงกองกำลังเข้าช่วยเหลือพวกเขาทันทีรอบแรกที่เราเจอตัวของสตอกินที่อยู่กับหัวหน้าหน่วยกลุ่มไนท์แมคคอร์เราซิลเวอรี่ที่ไม่อยากอยู่ใต้ร่มโพล่มไทรของเดอะเพลทีอย่างฟาวแลนด์อดีตเพื่อนของเคสที่เราเจอในความทรงจำของเธอที่เรารู้เรื่องของความจริงซิลเวอรี่ที่เป็นลูกสมุนของโมดมอฟนี่แหละทั้งสองคนโดนจับอยู่ด้วยกันเราช่วยพวกเขาออกมาได้แต่ว่าเถาวัลย์บ้านี่มันมีเมคานิกอะไรแปลกๆที่ต้องโดนดูดกลับไปหารากก่อนแล้วถึงจะปล่อยแบบปลอดภัยไว้ได้ซึ่งมันทำให้พัดหลงไปอยู่คนละฝั่งกันแต่มันเริ่มมียามเฝ้าระวังรู้ตัวแล้วออกไล่ล่าพวกเขาทั้งสองคนดังนั้นเราต้องไปรวมตัวกันอีกจุดหนึ่งแทนเอาจริงๆเราใช้เครื่องร่อนกันเลยก็ได้นะแต่เหมือนจะทำไม่ได้เพราะน่าจะอันตรายเกินไปสำหรับกลุ่มในตอนนั้นและมันเป็นจังหวะที่ตัวของฟาวแลนด์สะดุดโดนรัดเอาไว้แต่ก็ยังหันมาช่วยด้วยซ้ำฟาวแลนด์ที่เห็นว่าเจ้าสมุนพฤกษากำลังเข้าใกล้คืบคลานเข้ามาเรื่อยๆเลยตอบแทนการช่วยเหลือด้วยการหักหนามไม้แถวนั้นทิ่มใส่คนช่วยเลยคุณพระเขาช่วยแท้ๆยังจะมีเวลาไปทำร้ายเขาอีกเนาะแน่นอนว่าการตามสนองเร็วมากเพราะเดินไปสะดุดอีกรอบแล้วก็โดนตัวของปาหนามใส่นะครับ
และก็โดนสังเวยไปเรียบร้อยหนึ่งศพส่วนที่สภาพไม่สู้ดีตั้งแต่แรกอยู่แล้วยังจะโดนหนามแทงอีกก็โดนสังเวยตามกันไปติดต่อหน้าลูกชายของตัวเองเอาจริงนะถ้าใครเล่นเผานอนเห็นอาจารย์ตัวเองโดนแบบนี้ก็ช็อกพอตัวแหละก่อนพวกเราจะลงสนามไปกำลังสมุนตัวนั้นได้สำเร็จในที่สุดเราไม่มีเวลามากพอที่จะไว้อะไรและเราต้องไปช่วยเหลือนักโทษคนอื่นๆก่อนที่เราจะช่วยไม่ทันเหมือนคราวนี้อย่างตัวของลอแกนและสาจาดที่โดนเถาวัลย์สูบพลังชีวิตและครอบงำจิตใจและร่างกายทั้งสองคนบาดเจ็บสาหัสเกินกว่าจะไปร่วมต่อสู้กับพวกเราต่อได้ดังนั้นพวกเขาเลยโดนพาตัวกลับไปและไปรับการรักษาที่สุดและคนสุดท้ายที่เราตามหาแทบแย่อย่างเคสที่อยู่กับไข่ไปนั้นเธอเดินต้อนจมมุมกับสภาพอดีตเพื่อนของเธออย่างฟาวแลนด์ที่โดนเปลี่ยนเป็นโมเดมเต็มตัวมาไล่ล่าเธอจะให้สู้ไปแล้วถือไข่ไปด้วยคงไม่ใช่เรื่องเท่าไหร่ดังนั้นก็แต่เวลาเล่นฝีเท้าวิ่งแจนให้ไวและด้วยความบังเอิญที่เหมือนไข่ไปนั้นจะประสานพลังให้กับตัวเราเพิ่มจึงทำให้เราหลุดพ้นมาได้และพบกับเหล่าผู้คนจากกลุ่ม The Exalt เหล่าบรรพบุรุษผู้สืบสารเจตจำนงของกรินพากันลำเลียงไปเก็บไว้ในเมืองโบราณอย่างทาเลียได้สำเร็จในฐานะที่เป็นผู้ถูกไข่เลือกเราเลยต้องผ่านทดสอบว่าเราใช่ผู้ถูกเลือกตามคำทำนายของกลุ่มจริงไหมจึงได้เข้าร่วมบททดสอบและได้รับการยอมรับในที่สุดและการแวะข้างทางอีกครั้งกับตัวของไทมี่ที่ได้ไปเจอเมืองโบราณของเหล่าอาชูราที่เคยต่อกรกับมหามังกรอย่างไพมอร์เดียสในเมืองที่เรียกว่าลาตาโนปัสพวกเขาเคยศึกษาและระบุตำแหน่งของเหล่ามหามังกรทุกตัวในทีเรียไว้และเขียนข้อมูลสำคัญไว้ว่ามหามังกรทุกตัวมีจุดอ่อนของตัวมันเองแต่ข้อมูลไม่ได้ระบุว่าตัวไหนนั้นมีจุดอ่อนอะไรและระบุได้ยังไงว่าแต่ละตัวนั้นมีจุดอ่อนอันนี้ก็ต้องรอเขาเฉลยอีกทีนึงหรือไม่ก็ลองไปถามไทมี่นะแต่ว่าเธอก็ไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมก็เหมือนกับคนอ่านวิจัยจะให้อ่านทั้งเล่มแล้วก็มาพูดทั้งเล่มให้ฟังพูดสรุปง่ายๆน่าจะเข้าใจง่ายกว่าทำไมตัวเราไม่อ่านเองนะมันน่าจะเป็นภาษาอาชูราโบราณจนแล้วคอมมานเดอร์อาชูราอ่านไม่ออกก็ไม่รู้เหมือนกันและการที่เราได้พบเจอกับชนเผ่าพื้นเมืองกลุ่ม Exalt และการรื้อฟื้นเทคโนโลยีการป้องกันของเมืองลาตาโนวัสขึ้นมาและเหล่าเดอะแพคที่ฟื้นตัวพร้อมกับต่อกรกับมหามังกรอีกครั้งพวกคนต่างสามัคคีเข้าลุมกระทืบไปจนใจกลางที่ปรากฏเป็นมหามังกรพฤกษาเมาส์ออฟมอร์ดออฟแต่ว่าการกำราบนั้นยังไม่ได้ทำให้มหามังกรนั้นหยุดลงแต่เป็นเพียงการรอเวลาการฟื้นตัวกลับคืนมาอีกทีหนึ่งครั้งของมหามังกรกลุ่มหลักของ The Pack Commander ไม่รีรอและเลือกที่จะเข้าหาโดยมีตัวของเคสตามมาภายหลังด้วยตอนแรกเราก็ไม่ไว้ใจเธอหรอกเพราะว่าไปเล่นไปขโมยไข่ต่อหน้าแบบนั้นแล้วไม่ได้บอกเหตุผลด้วยไม่หายเครื่องแล้วแหละแต่เธอดูมีทีท่าแน่วแน่พอๆกับตัวของเซเวอรี่คนอื่นๆดังนั้นตัวของเราก็ไว้ใจและให้มาด้วยกันได้ในสถานที่สุดท้ายที่กักขังตัวของทราเฮิร์นตัวของเขาที่โดนครอบงำมากกว่าใครติดใต้สำนึกของมหามังกรอยู่ในตัวเขาเปิดให้เรารู้ว่าจะกำราบตัวของมหามังกรได้เนี่ยเราต้องไปกำราบมันผ่านจิตใจโดยนี่น่าจะเป็นจุดอ่อนเดียวที่ตัวของแพ็คคอมมานเดอร์น่าจะคิดได้และเราจะต้องหยุดยั้งตัวของมหามังกรตัวนี้ให้ได้แต่รอบๆก็จะมีสมุนเข้ามาลุมล้อมเพิ่มเรื่อยๆเช่นกันไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเข้าไปได้จึงแบ่งกลุ่มกันกลุ่มหนึ่งเฝ้าร่างหลักของเรากลุ่มหนึ่งเข้าไปหามหามังกรจะใช้จิตใต้สำนึกของเราในการต่อกรกับเราใช้อดีตความรู้สึกด้านลบทุกประเภทเข้าหาเพื่อนร่วมทีมและตัวของเราเองเราจะประคองเพื่อนร่วมทีมมาได้จนมันเริ่มใช้ไม้แข่งยากเอาคนที่เคยตายต่อหน้าเรามาเล่นโอ้เมเจ้าเว้ยเอาจริงถ้าเกิดผมเป็นตัวละครคงโดนความแกล้งครอบงำแล้วแหละแต่เป็นแพ็คคอมมานเดอร์ที่เผชิญกับการทดสอบเชิงนี้ในช่วงของมหามังกรไซแทนก็จะสามารถเอาชนะมันได้สำเร็จจนจิตของมาโดมอฟเนี่ยอ่อนแอถึงที่สุดอยู่ได้เพียงแต่ในร่างของทาร์เฮิร์นเท่านั้นและคำขอสุดท้ายที่เขาขอคือให้เราสังหารเขาเพื่อทำให้เศษซากของมอร์บอฟที่เหลืออยู่ในตัวเขาสลายไปคือถ้าเกิดมันเป็นคัสซีนแล้วมันจะไม่มีอะไรมากเลยแต่ทำไมเราต้องมานั่งกดเองลงมือเองเนี่ยสิ
ในวาระสุดท้ายของมอร์ดมอร์ฟมันได้สร้างผลกระทบไปทั่วทั้งที่เลียปลดปล่อยอนุภาคเรไรมหาศาลไปยังทั่วสารทิศรวมถึงไข่มังกรที่เราเก็บไว้ด้วยจบไปแล้วกับเนื้อหาของส่วน Heart of Thorn เหตุการณ์หลังจากมหามังกร2ตัวถูกสังหารลงจะเป็นยังไงต่อก็ติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับเป็นเนื้อหาที่ใช้เวลาทำนานพอตัวเลยใช้เวลาทำคลิปนานเหรอเปล่าใช้เวลาทำใจกับเห็นตัวละครที่ชอบหายตัวตาย